สวัสดีครับผมโอ้ครับผมวันก่อนฝนตกครับกิ่งมะม่วงฉีกเลยครับผมฉีก2 กิ่งใหญ่ๆเนาะครับเนาะนู่นครับผมรอยฉีกนี่ครับผมฉีกแล้วก็ตรงนี้กิ่งหนึ่งครับผมโอ้เสียดายเลยครับผมก็เลยมาเก็บหน่วยมะม่วงเอาไว้เนาะครับเนาะหลายซะด้วยครับผมเสียดายครับยามไม่มีกันนึกหิวหล่นทิ้งก็ยังมากจักเขาเรียกมะม่วงอะไรผมก็ไม่รู้จักดอกเด้อครับเด้อนี่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับนี่โอ้ยเสียดายเสียดายกิ่งฉีก2 กิ่งครับผมฝนดาลมดาครับผมเมื่อวานก่อนลมแรงกิ่งมะม่วงได้ฉีกจ่อยนี่ครับผมนี่เต็มเลยนี่กิ่งฮักก็เริ่มเหี่ยวแล้วครับนี่ครับนี่อันนี้หล่นทิ้งเต็มเลยครับนี่ทั้งตำนี่รอยหล่นเอ้ยเต็มขุถังแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอกครับเสียดายครับผมยามไม่มีหนึกคิ้วนะครับผมก้าวว่าจะเก็บหรอก็จะเอาไปดองไว้เนาะครับเนาะเพื่อได้กินนานๆครับนี่ครับผมรอยฉีกนี่ดอกทั้งบนนู่นกิ่งใหญ่หนึ่งครับนู่นหักเลยกองไว้นี่ก่อนเหี่ยวแล้วครับนี่นิ่มๆเริ่มจะเหี่ยวแหละเต็มเลยครับผมทั้งในนี่คือกับโอ้หนองเด่นเต็มเลยเดี๋ยวค่อยเอาไปล้างอันนี้รอยหล่นแมวหนูถึงในอีกลูกหนึ่ง2 ลูกครับผมหลายอยู่ครับตรงนี้
อมองไปมองมาก็เห็นเลื่อยเดี๋ยวผมฟันกิ่งออกก่อนดีกว่าครับผม
ครับผมหล่นทิ้งเต็มเลยครับผมทำไงจะกินมดนี่พาดเอาเลยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตฟันกิ่งที่มันหักออกก่อนเนาะครับเนาะนี่ครับผมเอาออกแล้วครับผมนี่มะม่วงที่ได้2 กิ่งหักเนาะครับเนาะก็หลายคันอยู่ครับนี่ครับผมแล้วกิ่งหนึ่งครับนี่แล้วก็นู่นกิ่งหนึ่งครับเนาะกิ่งใหญ่ซะด้วยนี่แล้วกิ่งนี่ไม่นานก็หักครับนี่ครับผมว่าถ้าฝนตกมาอีกทีหนึ่งนี่หักแน่นอนเลยครับนี่กิ่งนี่เปิดปั๊บแล้วครับผมเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ